ชื่อว่าใครหลายคนที่กำลังรับฟังเรื่องราวของผมในตอนนี้ต้องมีความเชื่อเกี่ยวกับลางบอกเหตุกันบ้างซึ่งผมเองก็เชื่อเรื่องแบบนี้ครับและเชื่อมาตลอดตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนตอนที่คุณย่าของผมยังอยู่ท่านก็เป็นคนที่มีเซนส์แรงมากเรียกได้ว่าแม่นอย่างกับตาเห็นเหมือนรู้อนาคตล่วงหน้าได้ทำให้คนในครอบครัวมักจะเชื่อคำพูดที่คุณย่าตักเตือนอยู่เสมอและเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็เกี่ยวกับลางบอกเหตุหรือคำเตือนที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมนี่แหละครับในตอนนั้นผมอายุประมาณ 17-18 ปีกำลังอยู่ในวัยที่ต้องขยันขันแข็งและเตรียมตัวสอบเข้าเพื่อจะเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ทำให้ผมไม่มีเวลาไปยุ่งสุงสิงกับเพื่อนหรือใครมากนักเพราะครอบครัวค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องการเรียนมากเป็นพิเศษผมเองก็ไม่ได้อยากจะเกเรหรือมีปัญหากับพ่อและแม่จึงยอมทำตามที่พวกท่านบอกมันเลยทำให้ผมกลายเป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดและเกือบจะขาดสังคมไปไม่นานหลังจากใกล้เรียนจบผมก็ได้ที่เรียนและได้เรียนในคณะตามที่ตัวเองหวังผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากซึ่งครอบครัวของผมเองก็เช่นกันและชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของผมก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่ทุกคนมาส่งผมเข้าหอพักคุณย่าก็เอ่ยทักผมขึ้นมาจนทำให้แม่ของผมไม่สบายใจดูแลตัวเองให้ดีอย่าให้ใครมาขโมยขวัญของเองไปคุณย่าพูดก่อนจะยกมือขึ้นแล้วพยายามจะลูบหัวของผมเองก็โน้มตัวลงไปให้คุณย่าลูบหัวก่อนจะกอดคุณย่าแน่นๆแม่อย่าพูดอย่างนั้นสิคะแม่ของผมพูดขึ้นน้ำเสียงคล้ายๆกับจะดุคุณย่าเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้ามาหาผมพร้อมกับพ่อดูแลตัวเองนะมีอะไรก็โทรหาพ่อกับแม่ได้ตลอดเวลาหลังจากบอกลาครอบครัวแล้วผมก็เดินขึ้นหอพักทันทีในใจก็นึกอยากจะเจอกับเพื่อนใหม่เร็วๆเพราะไม่ได้เข้าสังคมแบบจริงจังมานานเลยทำให้ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นแต่โชคก็ไม่เข้าข้างผมสักเท่าไหร่เมื่อรูมเมทที่ยังไม่ได้เจอหน้ากันดันย้ายห้องไปอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนที่มาจากที่เดียวกันจึงทำให้ผมต้องนอนคนเดียวซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับถึงผมจะผิดหวังกับการสร้างมิตรภาพกับรูมเมทแล้วแต่ที่คณะผมก็ได้เพื่อนใหม่เพิ่มมา2 คนคือเฟิร์นกับเอมและผมก็อยู่กลุ่มเดียวกับทั้ง2 คนมาเรื่อยๆจนถึงช่วงปีที่2ที่ต้องย้ายออกจากหอในมาอยู่ข้างนอกเลยทำให้ผมและเพื่อนๆแวะไปมาหากันสะดวกมากขึ้นชีวิตในมหาวิทยาลัยค่อนข้างดีและสนุกมากครับถ้าไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาวันหนึ่งเฟิร์นได้รับโทรศัพท์จากต้นเพื่อนในคณะเดียวกันว่าเห็นผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปด้วยความเร็วมากอะไรนะใช่เหรอแต่ตอนนี้พีทมันอยู่กับเราแล้วก็เอมที่ห้องนะผมที่ได้ยินอย่างนั้นก็หันไปหาเฟิร์นทันทีไม่นานเฟิร์นก็วางสายก่อนจะมองหน้าผมด้วยความสงสัยเมื่อกี้ขี่รถผ่านหน้าคณะเหรอผมมองเฟิร์นกลับไปด้วยความสงสัยเพราะสิ่งที่เฟิร์นถามออกมามันไม่ปกติเลยจะผ่านทำไมหอเฟิร์นก็อยู่ข้างนอกมอนะเฟิร์นมันยังคงมองหน้าผมก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องที่คุยผ่านโทรศัพท์กับต้นเพื่อนที่คณะให้ผมกับเอมฟังว่าต้นนั้นเห็นผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ามันไปด้วยความเร็วมากเร็วแบบไม่คิดชีวิตเขาเลยนึกเป็นห่วงเลยโทรมาเช็คให้แน่ใจว่าผมไม่ได้เป็นอะไรพอได้ฟังอย่างนั้นแล้วผมก็รู้สึกสงสัยอยู่เหมือนกันเย็นวันนั้นที่กลับจากหอของเฟิร์นและเอมผมก็ตัดสินใจโทรหาแม่และเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังขวัญมันหนีไปแล้วเสียงแว่วๆของคุณย่าลอยผ่านเข้ามาในโทรศัพท์ก่อนที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือจะตัดไปแบบไม่มีสาเหตุซึ่งพอผมจะโทรกลับไปหาแม่อีกครั้งก็ปรากฏว่าแบตมือถือของผมนั้นหมดพอดีหมดชนิดที่ว่าหน้าจอดำสนิทไปเลย
ทำให้ผมต้องเอามือถือไปชาร์จและหันไปสนใจอย่างอื่นแทนคืนนั้นเองที่ผมฝันว่าตัวเองเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายเดินไปไกลเสียจนผมไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหนและเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาผมก็รู้สึกเหนื่อยมากๆจนแทบไม่อยากจะไปเรียนแต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจพาตัวเองไปเรียนจนได้พีทเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอคำพูดของเอมที่ทักขึ้นทำให้ผมนึกถึงความฝันของตัวเองที่ผมฝันว่าผมเดินอยู่ตลอดเวลาและเดินไปไกลแสนไกลและเฟิร์นที่ได้เห็นผมก็ทักขึ้นมาเหมือนกันก่อนที่ทั้งสองคนจะบอกให้ผมกลับไปพักโดยที่ทั้งสองคนอาสาจะมาส่งผมที่หอระหว่างที่กำลังไปที่หอพักของผมสายเรียกเข้าจากกิ่งเพื่อนในคณะก็โทรเข้ามาหาเฟิร์นคนละคนหรือเปล่าตอนนี้พีทมันอยู่กับเรานะเฟิร์นพูดกับปลายสายพลางหันมามองผมและทันทีที่วางสายเฟิร์นก็บอกกับผมและเอมว่าตอนนี้มันน่าจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วเพราะมีคนในคณะเห็นผมถึง2 ครั้งทั้งที่ผมอยู่กับเพื่อนผมเลยเล่าเรื่องที่คุยกับแม่ให้ทั้ง2 คนฟังทั้งเฟิร์นและเอมต่างเห็นด้วยว่าไม่แน่ขวัญของผมอาจจะหนีหายไปจริงๆเพราะตัวผมเองก็ดูหน้าดำซีดเซียวและมีท่าทางเหมือนป่วยอยู่ตลอดเวลาทั้งที่เมื่อวานก็ยังปกติดีเย็นวันนั้นทั้ง2 คนจึงตัดสินใจไปนอนที่ห้องของผมเผื่อว่าผมเป็นอะไรไปจะได้มีคนพาไปหาหมอทันเวลาในช่วงหัวค่ำวันเดียวกันนั้นแม่ของผมก็โทรมาและบอกว่าพ่อกับแม่และคุณย่ากำลังเดินทางมาหาซึ่งมันก็ทำให้ผมแปลกใจอยู่ไม่น้อยแต่แม่ของผมก็ขอสายคุยกับเฟิร์นเสียก่อนทำให้ผมไม่ทันได้ถามอะไรมากได้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะแม่เดี๋ยวหนูกับเอมจะช่วยดูพีทให้นะคะประโยคที่เฟิร์นพูดออกมาก็ทำให้ผมรู้ทันทีว่าแม่คุยอะไรกับเพื่อนของผมหลังจากวางสายเฟิร์นก็บอกกับเอมว่าให้ผลัดกันตื่นมาดูผมในระหว่างที่ผมนอนหลับพักผ่อนว่าผมยังหายใจอยู่หรือเปล่าผมพยายามถามเฟิร์นว่าทำไมต้องทำขนาดนั้นแต่เฟิร์นมันก็บอกแค่ว่าแม่ของผมเป็นคนสั่งเอาไว้ก่อนจะบอกให้ผมนอนถ้าหากว่ามีอะไรผิดปกติก็ให้เรียกทั้ง2 คนได้ทันทีด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าและเพลียอย่างที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ทำให้ไม่นานนักผมก็เผลอหลับไปแบบที่ไม่รู้ตัวและตอนที่หลับไปนั้นผมเองก็ยอมรับครับว่าตัวเองฝันไปอีกแล้วฝันเหมือนกับคืนก่อนหน้านี้ที่ว่าตัวเองได้เดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายและในฝันนั้นผมยิ่งเหนื่อยล้ามากกว่าเดิมพีทไอ้พีทเสียงเรียกของใครบางคนทำให้ผมตื่นขึ้นผมมองเห็นเฟิร์นกับเอมกำลังนอนหลับอยู่ที่พื้นข้างๆเตียงบรรยากาศภายในห้องค่อนข้างเย็นก่อนที่จะเริ่มรู้สึกตัวว่าผมนั้นค่อยๆลอยสูงขึ้นจนเห็นร่างตัวเองที่นอนหลับอยู่ผมสะดุ้งตื่นจากการนอนหลับที่แสนหลอกหลอนจากการตบของเฟิร์นที่ตบเข้าที่หน้าของผมอย่างเต็มแรงไม่นานความรู้สึกเจ็บแสบก็ตามมาตบหน้าเราทำไมผมถามออกไปด้วยความหงุดหงิดเพราะรู้สึกเพลียและอยากจะนอนรู้ตัวหรือเปล่าว่าหยุดหายใจเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเฟิร์นพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นๆจนทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาและเริ่มคิดถึงพ่อกับแม่และคุณย่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่ก็ได้แต่ภาวนาขอให้พ่อกับแม่มาถึงเร็วๆคืนนั้นทั้งคืนผมพยายามฝืนตัวเองไม่ให้หลับอีกเลยเฟิร์นและเอมก็คอยอยู่ข้างๆตลอดผมได้แต่คิดว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้คงต้องขอบคุณทั้ง2 คนเป็นอย่างมากแล้วช่วงสายๆของวันนั้นครอบครัวของผมก็เดินทางมาถึงแม่รีบบอกให้ผมเก็บแต่ของที่จำเป็นก่อนจะพาผมขึ้นรถและขับไปที่ไหนสักแห่ง
คุณย่าก็นั่งอยู่ที่ด้านหลังของรถกับผมไม่ห่างในตอนนั้นผมกึ่งหลับกึ่งตื่นรู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้างจนกระทั่งในช่วงค่ำของวันนั้นเองผมก็รู้สึกตัวอีกครั้งก็ตอนที่พ่อช่วยพยุงให้ผมลงจากรถและพาเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้นผมก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยรู้ตัวอีกทีก็กลับมานอนอยู่ที่บ้านเสียแล้วแม่ที่นอนเฝ้าผมอยู่ไม่ห่างก็เข้ามากอดผมไว้แน่นแล้วแม่ก็ร้องไห้ออกมาซึ่งทำให้ผมตกใจและรู้สึกเป็นกังวลผมพยายามถามแม่ว่าเป็นอะไรและมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแม่หยุดร้องไห้ก่อนจะบอกกับผมว่าให้ผมลุกไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวคุณย่าจะเป็นคนเล่าทุกอย่างให้ฟังเองในตอนนั้นหลังจากที่ตื่นขึ้นมาแล้วผมรู้สึกดีขึ้นจากก่อนหน้านี้เป็นอย่างมากครับเหมือนกับว่าได้ชีวิตและจิตวิญญาณของตัวเองกลับมาอีกครั้งหลังจากอาบน้ำเสร็จผมก็ลงไปข้างล่างซึ่งก็เจอกับพ่อแม่คุณย่าและคุณปู่นั่งรออยู่ที่โต๊ะกินข้าวอาหารบนโต๊ะกำลังทยอยเอามาวางซึ่งมีแต่ของโปรดของผมเกือบจะทั้งหมดดีใจที่กลับมานะคุณย่าพูดขึ้นทันทีที่ผมนั่งลงที่โต๊ะกินข้าวถึงแม้จะรู้สึกแปลกๆอยู่สักหน่อยแต่คำพูดของคุณย่านั้นก็ทำให้ผมรู้สึกดีอยู่ไม่น้อยทำให้ผมลืมเรื่องที่อยากจะรู้ไปชั่วขณะและเริ่มกินข้าวกับครอบครัวอย่างมีความสุขมื้ออาหารผ่านไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแบบที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีค่ากับผมมากขนาดนี้และในช่วงที่เก็บจานอยู่นั้นคุณย่าก็เรียกให้ผมไปนั่งข้างๆที่สวนเล็กๆหลังบ้านชีวิตของคนเราก็มีค่ากันทุกคนนั่นแหละคุณย่าพูดกับผมสีหน้าของท่านในตอนนั้นดูอิ่มเอิบและมีความสุขมากกว่าทุกครั้งที่ผมได้เห็นครับผมตอบรับคุณย่าออกไปสั้นๆก่อนจะยิ้มให้กับท่านคุณย่าเป็นผู้หญิงที่น่านับถือมากอีกคนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของผมท่านเริ่มพูดคุยไปเรื่อยเปื่อยจนมาถึงเรื่องราวที่ผมเพิ่งผ่านพ้นมาท่านถามผมว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองนอนหลับไปกี่วันผมตอบออกไปเป็นคำถามว่าผมไม่รู้และผมนอนหลับไปกี่วันเหรอครับคุณย่ายิ้มให้กับผมก่อนจะเอามือมาลูบที่หัวขวัญเองหายคนเขาก็หากันให้วุ่นคำพูดของคุณย่าชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วครับและผมก็ไม่ใช่เด็กแล้วที่จะไม่รู้หรือไม่เข้าใจความหมายของมันเพียงแต่สิ่งที่ผมเข้าใจมันจะถูกต้องหรือเปล่าก็เท่านั้นคุณย่าเริ่มอธิบายต่อว่าที่เพื่อนๆของผมเห็นผมขับรถผ่านไปหรือเห็นผมไปยืนอยู่ที่นั่นที่นี่ก็เพราะขวัญของผมหนีหายไปแล้วถ้าไม่รีบเรียกขวัญกลับคืนมาผมก็อาจจะถึงคาดได้ซึ่งมันก็เป็นคำเตือนของคุณย่าที่เคยเตือนผมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าอย่าให้ใครมาขโมยขวัญผมไปซึ่งถ้าพูดกันตามตรงผมเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่านั้นได้ยังไงคุณย่าเล่าให้ผมฟังต่อว่าคุณย่านั้นมีลางสังหรณ์อยู่ในใจตลอดจนกระทั่งคืนที่ฝันเห็นว่าผมเดินหลงทางอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดในฝันนั้นคุณย่าพยายามเรียกให้ผมมาหาให้มาตามทางที่ท่านบอกแต่ผมก็มาไม่ได้ท่านเลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับพ่อและแม่ของผมฟังประกอบกับที่ผมโทรไปเล่าเรื่องที่มีเพื่อนเห็นผมพอดีมันจึงทำให้คุณย่ามั่นใจว่าน่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นเลยตัดสินใจมาหาผมและพาผมไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่คุณย่ารู้จักและนับถือจึงได้มีการทำพิธีเรียกขวัญกลับมาแต่ก็ใช่ว่าจะง่ายอย่างนั้นเพราะขวัญหนีห่างออกจากตัวไปนานเลยทำให้ต้องใช้เวลาในการเรียกขวัญกลับคืนมาซึ่งหลังจากทำพิธีเรียกขวัญกันแล้วผมก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มจนตื่นขึ้นมาในวันที่รู้สึกดีและสดชื่นเหมือนเมื่อก่อนคุณย่าเล่าให้ผมฟังเพียงแค่เท่านี้
ก่อนจะหยิบสายสิญจน์ออกมาผูกข้อมือให้กับผมผูกติดตัวไว้ตลอดนะถ้าขาดแล้วก็ให้พ่อแม่เองผูกให้หรือถ้าไม่อยู่กันแล้วก็ให้พระที่เองนับถือท่านผูกให้พูดจบคุณย่าก็ผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือผมเสร็จพอดีและมันก็เป็นสิ่งที่ผมมีติดตัวเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงปัจจุบันที่คุณย่าของผมเพิ่งจะเสียไปมันก็ทำให้ผมระลึกถึงท่านอยู่เสมอครับเรื่องราวของผมอาจจะทำให้ขนลุกได้ไม่มากเท่าไหร่นักเพียงแต่อยากเล่าเรื่องราวลี้ลับและความเชื่อที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อให้ได้ลองฟังกันดูเพราะเป็นประสบการณ์หลอนๆที่คนเจอเท่านั้นจะรู้สึกได้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหนส่วนเฟิร์นและเอมปัจจุบันเราทั้ง3คนก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถึงแม้จะแยกย้ายกันไปทำงานแต่งงานและมีลูกกันแล้วผมก็ยังรู้สึกขอบคุณทั้ง2คนอยู่ตลอดเรื่องเล่าของผมก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ